ทันโลกทันเทคเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการครับทันโลกทันเทคครับวันนี้เราจะมาคุยเรื่องใครคือผู้คิดค้นเครื่องบินครับนี่นะครับเรื่องของการบินเทคโนโลยีการบินหรือว่าเครื่องบินนะครับเป็นหนึ่งในสิ่งประดิษฐ์คิดค้นและวิวัฒนาการที่ทำให้มนุษย์เนี่ยสามารถเดินทางไปในที่ต่างๆทั่วโลกในระยะเวลาอันสั้นนะครับคนที่สร้างบทบาทสำคัญและเป็นตัวจุดประกายเริ่มต้นของเทคโนโลยีการบินนะครับนั่นก็คือ2พี่น้องตระกูลไรท์ประกอบไปด้วยออวิลไรท์และวิลเบอร์ไรท์สองคนนี้นะครับเป็นชาวอเมริกันอยู่ที่เมืองมิลวิลลี่นะครับรัฐอินเดียนาประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเป็นเด็ก2คนที่เกิดขึ้นมาแล้วมีจินตนาการเกี่ยวกับเครื่องบินตั้งแต่เด็กคือเขาใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กเป็น2พี่น้องที่แบบว่าเขียนนิยายวาดภาพส่งอาจารย์ตั้งแต่เด็กๆบอกว่าเราอยากจะสร้างสิ่งบางอย่างที่สามารถพามนุษย์ลอยขึ้นไปบนอากาศได้พอเขาเริ่มโตมานะครับคนที่พยายามค้นคว้าประดิษฐ์วิธีการบินคือก่อน2พี่น้องตระกูลไรท์เนี่ยมีคนที่คิดค้นวิธีการบินเยอะแยะมากมายเป็นร้อยเป็นพันคนแต่ไม่มีใครทำสำเร็จนะฮะสิ่งที่2พี่น้องคนนี้ก็ได้แต่นั่งจับตาดูครับว่าวันนี้มีใครไปทดลองการบินที่ไหนคนสมัยก่อนเริ่มต้นยังไงรู้ไหมเอาไม้มาทำเป็นโครงเหมือนปีกแล้วก็เอาขนนกมาแปะให้เต็มไปหมดเลยขนนกแล้วก็เอามายึดติดข้างหลังแบกไว้ใส่ทำสายสะพายไว้แล้วก็ขึ้นไปบนภูเขาสูงๆแล้วก็กระโดดแล้วก็กางปีกตายไหม พี่ถามว่าตายไหม ต้องบอกเลยในอดีตที่ผ่านมามีผู้เสียชีวิตกับการทดลองเรื่องการบินเนี่ยเยอะมากๆว่าแล้วเป็นหลายร้อยชีวิตหลายร้อยชีวิตเลยนะฮะผลงานแต่ละผลงานก็อยู่ในสายตาของพี่น้องตระกูลไรท์ตั้งแต่เรียนจบใหม่ๆแล้วก็ช่วยคุณพ่อทำร้านจักรยานทำร้านซ่อมเครื่องยนต์จนกระทั่งโตมาครับมีผลงานของคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าออตโต ลิเลียนทานคุณออตโต ลิเลียนทานเนี่ยเหมือนเป็นผู้คิดค้นเครื่องล่อนได้สำเร็จคือหลักการของคุณออตโตคือไม่ต้องขยับแต่ปีกต้องใหญ่และกว้างแบนและกว้างยาวมากเขาก็เลยสร้างเป็นโครงทั้งหมดเลยนะไม่เอามาติดกับตัวคนละสร้างเป็นโครงทั้งหมดเลยแล้วตั้งทำเป็นขาตั้งเอาไว้แล้วก็ให้คนเนี่ยไปเกาะอยู่บนปีกนี้แล้วก็ผลักลงมาจากภูเขาเลยเพราะว่าไอ้โครงนี้มันใหญ่มากต้องให้คนช่วยกันยกแล้วโยนลงมาจากบนเขาเลยโดยที่คุณออตโต ลิเลียนทานเนี่ยเกาะอยู่บนโครงสร้างปีกนั้นด้วยคุณออตโต ลิเลียนทานเป็นคนแรกที่ประสบความสำเร็จในการทำเครื่องล่อนเพราะเครื่องล่อนของเขานะครับลอยไปได้ไกลประมาณ150เมตรแล้วตกลงมาครับเสียชีวิตเลยเพราะเครื่องล่อนมันใหญ่มากปีกมันใหญ่มากลงมามันก็หักแล้วมันก็ทับเขาแล้วก็แบบอุบัติเหตุไม่นะเสียชีวิตเลยใช่แต่2พี่น้องตระกูลไรท์เห็นผลงานของคุณลิเลียนทานเสร็จปุ๊บโอ้โหนี่แหละคือทฤษฎีที่ถูกต้อง perfect คำว่าปีกคือสิ่งที่จะทำให้เราบินขึ้นในอวกาศได้ถูกต้องแล้วเพียงแต่มันยังมีความไม่ถูกต้องอยู่ในนั้นว่าเพราะอะไรถึงบินได้แค่150เมตรทำไมถึงไม่รักษาระดับการบินได้ใช่ไหมฮะบินได้ตลอดใช่2พี่น้องตระกูลไรท์จึงเริ่มเอาทฤษฎีของคุณลิเลียนทานมาประกอบแล้วทำเป็นโครงสร้างของเครื่องล่อนนะฮะสร้างเครื่องล่อนขึ้นมานะครับในปี 1,900 พอดีเป๊ะเลย1900 2พี่น้องตระกูลไรท์ทดลองสร้างเครื่องล่อนขึ้นมา1เครื่องใช้โครงสร้างเป็นไม้แล้วก็ใช้ผ้าหุ้มปีกทั้งหมดเพื่อให้มันเบาเสร็จแล้วเขาก็ไปหาเนินที่ไม่ต้องสูงมากเพื่อที่จะได้ไม่ตกลงมาตายหาเนินเตี้ยๆพอแล้วก็ทดสอบดูว่ามันบินได้ไหมการทดสอบแต่ละครั้งใช้เวลาและสร้างความเสียหายพอทดสอบไปตกลงมาแตกหักมันก็ต้องสร้างใหม่มันเสียเวลามากนะครับมีนักวิทยาศาสตร์ท่านหนึ่งครับชื่อคุณออกตาฟ ชานุชคนนี้เขาเชื่อมั่นเรื่องของการทดลอง
แล้วเขาก็บอกว่าการทดลองที่ดีเนี่ยคือเราต้องสามารถทำซ้ำและ เยอะๆ ปรับเปลี่ยนได้ โดยที่ไม่ต้องใช้การลงทุนสร้างใหม่ทั้งหมด อ๋อใช่ ก็ไปนั่งคุยกับสองพี่น้องตระกูลไลท์ว่าทำไมแกไม่สร้างอุโมงค์ลมขึ้นมาล่ะ เราอยากจะพิสูจน์เรื่องลมใช่ไหมว่าปีกเนี่ยทำยังไงให้มันกินลมได้นานที่สุด เพื่อให้มันลอยอยู่ในอากาศได้นานที่สุด ทฤษฎีมันมีแบบนี้อยู่แต่ยังหาจุดที่ลงตัวไม่ได้ ก็เลยบอกว่าสร้างพัดลมมันใหญ่ๆดิแล้วก็เป่าลมเข้าไป แล้วก็ปีกอันเดิมนี่แหละ เอาไปตั้งไว้ เป่าลมไปจนกว่าปีกนั้นมันจะลอยได้อะถ้ามันลอยไม่ได้แล้วก็แก้ไขมันแล้วเราไม่ต้องไปสร้างใหม่ เข้าใจแล้ว โอ้โหสองพี่น้องตระกูลไลท์ได้อุโมงค์ลมมาปุ๊บทำอุโมงค์ลม แล้วก็ทดสอบปีกของตัวเอง ย่นระยะเวลาย่นต้นทุนไปเยอะนะฮะเขาใช้เวลา 5 ปีเต็ม ในการปรับรายละเอียดของปีกเล็กๆน้อยๆแล้วก็ในระหว่างที่สร้างอุโมงค์ลมเขาจุดกองฟางให้มันเป็นควัน พอเป็นควันปุ๊บเขาจะเห็นทิศทางของกระแสลมเมื่อวิ่งผ่านปีก ปีกบนวิ่งฟุบเกิดเทอร์บูเลนซ์สร้างแรงกดใช่ไหมฮะ สิ่งหนึ่งที่สองพี่น้องตระกูลไลท์คิดออกคือเฮ้ยเราต้องทำให้เทอร์บูเลนซ์ด้านบนกับด้านล่างไม่เท่ากันเทอร์บูเลนซ์ด้านล่างต้องมีกำลังเยอะกว่า ถึงจะยกปีกให้ลอยอยู่ในอากาศได้นานจึงเกิดเป็นรูปทรงของปีกที่ปรับปรุงแล้วนะครับด้านล่างเนี่ยเป็นแผ่นแฟลตเรียบแล้วด้านบนเนี่ยตีโค้งขึ้นมาแล้วก็ลาดลงไปด้านหลังเหมือนปีกเครื่องบินทุกวันนี้ วิธีการแบบนี้จะทำให้พอลมวิ่งมาเจอเนินข้างบนของปีกชนปึ้งปุ๊บมันต้องหักเหตัวเองขึ้นปุ๊บกำลังลดพอกำลังลดไอ้ลมที่อยู่ด้านล่างที่วิ่งผ่านใต้ท้องปีกที่เป็นแฟลตเทอร์บูเลนซ์จะเร็วกว่าและมีกำลังสูงกว่าทันทีเกิดสิ่งที่เรียกว่าแรงยกครับเข้าใจแล้วพอทดลองในอุโมงค์ลมเสร็จเรียบร้อยปีกของพี่น้องตระกูลไลท์เนี่ยสามารถลอยค้างอยู่ในอากาศได้โดยที่ไม่ตกลงพื้นก็เริ่มสร้างเครื่องบินจริงๆขึ้นมาทันทีเครื่องบินใหญ่ๆผ่านมาหลายปีมากนะ 1,909 สองพี่น้องตระกูลไลท์ได้ทดสอบนะฮะแล้วก็ค้นพบว่าการที่เราจะวิ่งทำความเร็วขนาดนั้นได้เนี่ยเราไม่สามารถใช้คนเข็นได้แล้วตอนแรกทำเป็นขาตั้งเฉยๆแล้วให้คนช่วยยกแล้วก็วิ่งยังไงก็ลมไม่แรงพอไม่เท่าอุโมงค์ลมหันไปเห็นเครื่องมอเตอร์ไซค์ที่บ้านเฮ้ยเราใส่เครื่องมอเตอร์ไซค์เข้าไป8แรงม้าหมุนใบพัดเราไม่มีอุโมงค์ลมนี่เราสร้างลมจากหน้าเครื่องเลยใส่มอเตอร์เข้าไปแล้วหมุนสุดท้ายไปไม่ได้ต้องใช้คนช่วยยกและช่วยวิ่งถอดล้อจักรยานมาเอาล้อจักรยานมาใส่เครื่องบินแล้วให้มอเตอร์มันหมุนพอหมุนมีแรงดึงไปข้างหน้าปุ๊บล้อก็เครื่องบินก็วิ่งไปได้เองได้การทดลองครั้งที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับแต่การทดลองครั้งล่าสุดสองพี่น้องตระกูลไลท์ในปี 1909 นะครับเขาสามารถบินไปได้ในระยะทาง 450 เมตรแล้วลงพื้นได้โดยที่ไม่เสียหายเฮ้ย450 เมตรโลกจึงบันทึกไว้ตั้งแต่นั้นครับว่าสองพี่น้องตระกูลไลท์คือผู้คิดค้นออกแบบทฤษฎีการบินได้สำเร็จในปี 1909 เครื่องบินที่บินได้สำเร็จในปี 1909 ทำความเร็วได้เท่าไหร่รู้ไหมเท่าไหร่ครับ56 กิโลเมตรต่อชั่วโมง56 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบินได้แล้วอ่ะคือมันวิ่งช้ามากวิ่งช้ากว่ารถยนต์วิ่งบนทางด่วนอีกแต่บินได้แล้วเพราะเรามีปีกงั้นถ้าเราติดปีกให้รถก็บินได้ถูกต้องครับแต่รถก็จะหาที่ลงลำบากหน่อยนะลงมันติดเป็นไงฮะช่วงทันโลกทันเทควันนี้เด็กๆได้รู้แล้วนะครับว่าในประวัติศาสตร์มนุษยชาติเราเนี่ยเราบินได้อย่างไรนะครับจนถึงทุกวันนี้นะครับ